พุทธศาสนานั้นสอนให้เห็นถึงความจริงของทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเห็นถึงความไม่เที่ยงพิจารณาสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงแล้วความศรัทธาของชาวพุทธในการกราบไหว้กระดูกผมฟันหรือว่าส่วนอื่นๆของร่างกายของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ในประวัติศาสตร์ที่เรียกกันว่าพระธาตุจะสามารถอธิบายอย่างไรได้บ้างคลิปนี้อับดุลไททูบนำเรื่องของพระธาตุสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ที่ชาวพุทธบูชากันมาอย่างยาวนานในแง่มุมที่หลากหลายมาชวนให้คิดวิเคราะห์เพื่อค้นหาคำตอบแก่นแท้ของความจริงไปด้วยกันครับ 1. พระธาตุคืออะไรพระธาตุคือสิ่งที่ผู้นับถือศาสนาพุทธเชื่อว่าเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่แสดงถึงการบรรลุธรรมของพระโคตมะพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกที่ทำให้กระดูกเล็บผมและผิวหนังหลังเสียชีวิตไปแล้วแปรสภาพเป็นพระธาตุพระธาตุสามารถแบ่งได้ออกเป็น2ประเภทคือพระบรมสารีริกธาตุคือพระธาตุของพระพุทธเจ้าและ2พระอรหันตธาตุคือพระธาตุของพระอรหันตสาวกโดยสิ่งปลูกสร้างที่สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจะเรียกว่าธาตุเจดีย์หรือกู่ในภาคเหนือของไทยหลักความเชื่อของพุทธศาสนาในทุกนิกายเปรียบพระธาตุเสมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้าแม้พระองค์จะเสด็จปรินิพพานไปแล้วสิ่งเหล่านี้ยังเป็นสัญลักษณ์แทนความบริสุทธิ์ของพระองค์ซึ่งในประเทศไทยผู้เชี่ยวชาญคาดว่าความเชื่อนี้น่าจะมีมาตั้งแต่ในสมัยทวารวดีแผ่นดินไทยมีพุทธศาสนาคอยหล่อเลี้ยงมานานกว่า 1,000 ปีมีผู้บรรลุธรรมหลายองค์ที่หลังมรณภาพไปแล้วอัฐิแปรเปลี่ยนเป็นพระธาตุซึ่งเชื่อว่าเป็นเพราะการชำระจิตใจให้ใสสะอาดปราศจากกิเลสทำอารมณ์ให้ผ่องใสอยู่เสมอซึ่งเมื่อนานเข้าธาตุขันธ์จึงเกิดการฟอกให้บริสุทธิ์คล้ายกับการทำความสะอาดจากภายในจิตใจเป็นเวลานานจนชำระล้างได้อย่างหมดจดส่งผลให้กายหยาบแปรสภาพไปเป็นพระธาตุที่บริสุทธิ์งดงามและทรงคุณค่ารูปพรรณสันฐานของพระธาตุจะมีความแตกต่างกันออกไปบางก็ว่าขึ้นอยู่กับบารมีของพระอริยสงฆ์เช่นมีขนาดเท่าเมล็ดถั่วเหลืองเป็นรูปหัวใจรูปร่างกลมรีคล้ายเมล็ดข้าวโพดข้าวสารหรือดอกตูมของดอกมะลินอกจากนี้ยังมีกรณีที่แม้ในยามยังมีชีวิตอยู่ของพระอริยสงฆ์ก็มีการแปลสภาพจากส่วนต่างๆของร่างกายเป็นพระธาตุเช่นเลือดเล็บฟันผมหรือแม้กระทั่งชานหมากหรือข้าวก้นบาท2. พระธาตุเกิดขึ้นได้อย่างไรการปรากฏขึ้นครั้งแรกของพระธาตุอยู่ในมหาปรินิพพานสูตรว่าหลังจากการถวายเพลิงพระพุทธเจ้าพระบรมสารีริกธาตุถูกแบ่งไปยังที่ต่างๆโดยมีพระมหากษัตริย์ของแต่ละเมืองสร้างเจดีย์หรือสถูปไว้สำหรับประดิษฐานและเชื่อว่ามีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุส่วนหนึ่งไปยังดินแดนต่างๆทั่วโลกโดยเมื่อปีพุทธศักราช 2439 วิลเลียมแคลกตันเปปเป้ได้ขุดค้นซากปรักหักพังของสถูปโบราณใต้เนินดินที่ตำบลปริปราวาในรัฐอุตตรประเทศของอินเดียซึ่งคาดว่าเป็นที่ตั้งของกรุงกบิลพัทในสมัยพุทธกาลพบผอบบรรจุอัฐาตุมีข้อความจารึกในอักษรพราหมีอักษรโบราณในสมัยพุทธกาลที่มีความหมายว่าที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านี้เป็นของตระกูลสักยราชผู้มีเกียรติงามกับพระพาดาพร้อมทั้งพระภัคินีพระโอรสและพระชายาสร้างขึ้นอุทิศถวายหลักฐานชิ้นนี้ช่วยให้นักวรรณคดีและนักภาษาศาสตร์มั่นใจว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระโคตมะพุทธเจ้าซึ่งเป็นการค้นพบครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกของโลกโดยพระบรมสารีริกธาตุที่ขุดค้นพบนี้รัฐบาลอินเดียได้ทูลเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5เนื่องจากเห็นว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธซึ่งปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัดภูเขาทองอย่างไรก็ตามก็ได้มีการโต้แย้งจากนักวรรณคดีอีกหลายท่านเกี่ยวกับข้อเท็จจริงเรื่องความถูกต้องของพระบรมสารีริกธาตุว่าจริงหรือไม่จริงและยังมีการขุดค้นเพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมต่อไป 3. ความสำคัญและความเชื่อเกี่ยวกับพระธาตุเดิมทีนักวิชาการด้านศาสนาในยุโรปมองว่าการกราบไหว้พระธาตุเป็นการบูชาวัตถุโบราณที่มีความคิดความเชื่อห่างไกลจากแก่นของพุทธศาสนาแต่ถูกโต้แย้งจากแนวคิดในหนังสือ Lyrics of the Buddha ที่เขียนถึงประวัติของพระพุทธเจ้าว่าพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุมีความสำคัญกับประเพณีอันดีทางพุทธศาสนาของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไม่ได้หลุดออกจากแก่นของศาสนาพุทธ
พระธาตุกลางน้ำที่จังหวัดหนองคายเป็นตัวอย่างหนึ่งของความสำคัญและความเชื่อเกี่ยวกับพระธาตุประชาชนในจังหวัดหนองคายมีพุทธศาสนาเป็นแบบแผนในการใช้ชีวิตโดยมีพระธาตุกลางน้ำหรือพระธาตุล่าหนองเป็นศูนย์รวมจิตใจมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตามตำนานกล่าวว่าเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ชาวบ้านให้ความเคารพบูชาและมีวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญการทำจิตใจให้บริสุทธิ์เบิกบานส่งผลให้ชาวบ้านมีความร่มเย็นเป็นสุขรวมถึงการกราบไหว้พระธาตุยังทำให้เกิดการรวมตัวของวัฒนธรรมอันหลากหลายของคนในท้องถิ่นหลากหลายชาติพันธุ์ให้มาเป็นพวกเดียวกันและอยู่ด้วยกันอย่างกลมเกลียว 4. ความเห็นจากแพทย์เรื่องโลหิตพระอริยสงฆ์กลายเป็นพระธาตุดร.นายแพทย์พงศธรพอกเพิ่มดีได้ทำการเก็บตัวอย่างเลือดของหลวงตาพวงสุขินทริโยหรือพระเทพสังวรยานแห่งวัดศรีธรรมารามจังหวัดยโสธรไว้ในหลอดเก็บเลือดและเมื่อกลับมาดูภายหลังปรากฏว่าโลหิตได้แปรสภาพเป็นพระธาตุจากนั้นได้มีการเขียนสรุปเรื่องราวออกเผยแพร่เมื่อพุทธศักราช 2553 โดยมีเนื้อหาตอนหนึ่งว่าโลหิตของหลวงตาพวงที่อยู่ในหลอดดังกล่าวได้กลายเป็นพระธาตุจริงๆมีลักษณะสีแดงเข้มรูปทรงสี่เหลี่ยมคล้ายเม็ดทับทิมจำนวน 9 องค์มีความงดงามยิ่งนักแพทย์ที่รักษาหลวงตาจึงได้กราบขอพระธาตุจากโลหิตของหลวงตาพวงไว้ที่โรงพยาบาลเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไปแพทย์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้มากราบเรียนให้หลวงตาทราบหลวงตาท่านก็ไม่พูดอะไรได้แต่ยิ้มพระธาตุจากโลหิตของหลวงตาในวันนั้นยังประดิษฐานไว้ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธเพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชาในแง่มุมทางการแพทย์มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าปกติแล้วภายในหลอดที่ใช้เก็บตัวอย่างเลือดจะเคลือบด้วยสารป้องกันการแข็งตัวของเลือดเพื่อป้องกันเลือดจับตัวกันเป็นก้อนตามธรรมชาติไม่มีทางที่ตัวอย่างเลือดที่ถูกเก็บมาจะจับตัวกันเป็นเม็ดจึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ 5. การพิสูจน์พระธาตุตามความเชื่อและวิธีการทางวิทยาศาสตร์พระธาตุของพระอริยสงฆ์จึงเป็นสิ่งที่หาคำตอบได้ยากอีกทั้งยังเป็นความเชื่อตามความศรัทธาส่วนบุคคลซึ่งที่ผ่านมามีการพยายามที่จะพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับพระธาตุกันหลายวิธีเช่นพิสูจน์ด้วยการลอยน้ำโดยเชื่อกันว่าพระธาตุของจริงจะต้องลอยน้ำได้อีกทั้งจะปรากฏรัศมีรอบๆพระธาตุซึ่งถ้าหากว่ามีพระธาตุมากกว่า1องค์เมื่อนำไปลอยน้ำพร้อมๆกันจะค่อยๆลอยเข้าหากันหรืออาจพิสูจน์ด้วยการนำเรซินหรือลูกปัดมาเปรียบเทียบเพื่อแยกความแตกต่างของพระธาตุกับวัตถุที่มีลักษณะคล้ายกันสำหรับการพิสูจน์ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งโดยการวิเคราะห์ทางเคมีด้วยเครื่องมือพิเศษเช่นเครื่องวิเคราะห์การเลี้ยวเบนของรังสี X หรือ XRD ที่ใช้วิเคราะห์หาชนิดและโครงสร้างผลึกและการใช้เครื่องวิเคราะห์การเรืองของรังสี X แบบกระจายพลังงานหรือ Micro XRF ที่มีคุณสมบัติในการหาชนิดและปริมาณของธาตุต่างๆในสารตัวอย่างซึ่งได้ผลลัพธ์ไปในทางเดียวกันว่าไม่พบสสารที่ชี้ว่าเกิดจากสิ่งมีชีวิตในพระธาตุเนื่องจากตรวจไม่พบธาตุคาร์บอนซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของโปรตีน 6. ถ้ำพระธาตุประจวบคีรีขันธ์แหล่งธรณีวิทยาที่สำคัญถ้ำพระธาตุในอุทยานแห่งชาติเขา300 ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่มีความสวยงามตามธรรมชาติและมีคุณค่าทางด้านโบราณสถานแฝงด้วยความเชื่อและตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์ของพระธาตุเอาไว้มีการลักลอบตัดหินพระธาตุจากถ้ำพระธาตุเขา300 ยอดเพื่อไปทำเป็นวัตถุมงคลมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนจำนวนมากจนเจ้าหน้าที่ประเมินว่าความงดงามของธรรมชาติและหลักฐานอันทรงคุณค่าทางธรณีวิทยากำลังเสี่ยงต่อการถูกทำลายอย่างน่าเสียดายนักธรณีวิทยาชี้ว่าแท้จริงแล้วหินพระธาตุที่ผู้คนลักลอบเอาออกไปเกิดขึ้นตามธรรมชาติในกระบวนการเกิดถ้ำสามารถพบได้ทั่วประเทศและเม็ดกลมๆที่แทรกอยู่ในชั้นหินไม่ใช่พระธาตุตามความเชื่อแต่เรียกกันว่าไข่มุกถ้ำที่เกิดจากเม็ดทรายและดินถูกเคลือบด้วยน้ำที่มีองค์ประกอบของหินปูนเข้มข้นกลายเป็นทรงกลมที่มีรูปร่างไม่สม่ำเสมอมีหลายขนาดตั้งแต่เล็กกว่าเม็ดทรายไปจนถึงเส้นผ่าศูนย์กลาง20 เซนติเมตรอีกทั้งนักธรณีวิทยาให้ความรู้ว่าหินก็คือสมุดบันทึกของถ้ำที่อาจนำมาใช้ศึกษาด้านโบราณคดีวิวัฒนาการของเปลือกโลกสภาพภูมิอากาศหรือสภาพแวดล้อมของสิ่งมีชีวิตของโลกในอดีตได้และการที่ถ้ำพระธาตุถูกทำลายจึงเหมือนการสูญเสียร่องรอยหลักฐานที่มีคุณค่าทางธรณีวิทยาไปอย่างน่าเสียดายความเชื่อและความศรัทธาถือเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างหนึ่งของศาสนา
ที่บางการกระทำอาจจะไปกระทบจิตใจของผู้อื่นโดยไม่ทันระวังจนเกิดความขัดแย้งคลิปนี้เรานำเสนอข้อมูลจากหลากหลายแง่มุมหลากหลายที่มาที่น่าสนใจและเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับพระธาตุทั้งตำนานความเชื่อและวิทยาศาสตร์โดยไม่ลืมที่จะให้เกียรติและเคารพในทุกๆความเห็นและมุมมองที่มีต่อพระธาตุครับ